ต้องกลับมาเข้าคุกเทวดามันต้องขึ้นสวรรค์ครับแต่ทุกคนนะมึงนี่มันนะครับตัวแสบเลยครับท่านผู้ชมสันดานอยู่ครับเอาอย่างเดียวครับนะถ้ากูเป็นมึงนะจตุพรนะ100 ศพบาทเนี่ยโทษนั่นแหละคือสำนึกความเป็นคนมันต้องเกิดนะมึงต้องไปจัดการดิครับไอ้เทพเทือกอย่างนี้ไอ้อภิสิทธิ์อย่างนี้ถ้ากูเป็นมึงนะกูต้องทำอย่างนั้นครับแต่นี่ในมึงแบบหาแดกอย่างเดียวดีกว่าไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยมึงหลอกเขามานะมึงอย่าไปโทษท่านทักษิณอยู่เมืองนอกมึงเนี่ยหลอกคนเสื้อแดงมาควายนะมึงเคยรับผิดชอบไหมล่ะนะเพราะว่าทักษิณเคยโยนเศษกระดูกให้มึงไง โยนก้างให้มึงตอนนี้เขาไม่ให้ไงเขาจะให้ได้ไงคนโง่อย่างมึงเขาจะให้ได้ไงถ้ามึงฉลาดนะถ้ามึงมีนะครับถ้ามึงฉลาดและถ้ามึงมีความรู้ความสามารถรัฐมนตรีเขาให้ไปแล้ว สมัยยิ่งรักได้ไปแล้วมึงยังไม่รู้ตัวเองเลยเหรอโอ้โหหน้าดำข้ามเกียรติครับเอาไปเป็นให้ตายนะครับต้องกลับไปติดคุกใหม่พ่อมึงดิครับนะติดคุกพ่อมึงดินะเห็นหรือยังขนาดอภิสิทธิ์ฆ่าคนตายเป็น100เขายังไม่ติดคุกเลยควายพวกควายทั้งนั้นแหละครับที่ออกไปกดดันท่าน14ครับไม่ใช่คดนะทักษิณฆ่าบิดาใครผมถามไอ้แก้วสันไอ้ควายจตุพรทักษิณฆ่าบิดามึงเหรอจตุพรผมถามฆ่าพ่อฆ่าแม่มึงเหรอโกงเงินพ่อแม่มึงเหรอจตุพรถามนะเห็นหรือยังมึงเคยรับผิดชอบไหมบาดเจ็บ 2,000 ตายเป็น100นั่นคือมึงครับแทนที่มึงจะไปเรียกร้องตรงนั้นมันมีนิติธรรมไหมตรงนั้นเนี่ยกูถามหน่อยทำลายนิติรัฐนิติธรรมไหมนะคนตายเป็น100เวทีมึงไม่เลิกนะครับมึงเห็นแก่ได้เห็นแก่ตัวครับควายถ้ามึงบอกให้ประชาชนกลับบ้านจะมีคนตายไหมว่าพวกมึงหาแตกกับความตายกับกองเลือดประชาชนมึงเคยรับผิดชอบไหมไอ้คางพวกไอ้ควายนะมึงเคยรับผิดชอบไหมเงินบริจาคมึงก็ไปแดกหมดแล้วพวกกูที่เหลือมาก็พวกมึงไอ้ควายมึงยังโอ้โหครับยังมาหล่ออยู่ครับท่านผู้ชมนะทักษิณจะผิดจะถูกยังไงครับก็อยู่ในขบวนการที่ทำมึงไปเสือกอะไรล่ะอยู่ในขบวนการที่เขาจัดการอยู่แล้วทางกฎหมายเขาจัดการเขาขังไม่ขังก็เรื่องเขากรมราชทัณฑ์นะมึงเสือกอะไรล่ะขังไม่ขังก็เป็นเรื่องของนะครับของฝ่ายกฎหมายเขาดำเนินการนะมึงจะไปสั่งมึงจะไปชี้มึงจะไปกดดันได้ยังไงครับนะถ้าอย่างนั้นเขาก็ไปกดดันนะครับนะอภิสิทธิ์สุเทพสิครับเพราะว่าเขาต้องการให้กฎหมายทำหน้าที่ไปนะมึงเสือกไปทุกเรื่องอะไรก็ผิดหมดครับบ่อนคาสิโนมึงเสือกอะไรนะแล้วมึงเสือกอะไรบ่อนเนี่ยมึงมีความรู้เหรอนะมึงเคยไปอยู่หรือประเทศที่เขาทำบ่อนคาสิโนทำไมสหรัฐอเมริกานะคนเดือนนะครับเงินเดือนคนแก่เขาทำไมเขาได้เป็นนะครับ4-5 หมื่นไอ้ควายนะถ้าบ่อนรัฐเวกัสนะครับมันเจ๊งมันไม่ดีจริงมันไม่สร้างเม็ดเงินเข้าประเทศจริงเขาทำไมถึงมีเงินเดือนนะครับช่วยเหลือสวัสดิการให้ประชาชนนะครับนะเงินเดือนเป็นนะครับร่วมแสนกับท่านผู้ชมมึงพอใจเหรอกับพี่น้องคนแก่คนไทยครับ600-700มึงพอใจอย่างนี้ไอ้ควายพอใจแบบนี้เหรอกูไม่พอใจไงกูต้องการให้มันนู่นนะครับเหมือนกับรัฐเวกัสนู่น
นะมึงจะมาเปรียบเทียบนะมึงหาแดกแบบนี้พวกมึงหาแดกความขัดแย้งครับเอาสิครับอภิสิทธิ์สุเทพเนี่ยมึงเคยพูดถึงไหมถ้ามึงบอกให้พี่น้องกลับบ้านนะครับมันจะมีคนตายเป็นร้อยไม่ได้ควายนะครับมึงค้าศพค้าเลือดครับมึงเคยสำนึกไหมมึงเคยคิดว่าเขาเป็นคนไหมที่มึงหลอกเขามาน่ะเขามาด้วยนะครับอุดมการณ์ในการที่จะเห็นการปกครองในระบอบประชาธิปไตยที่มันนะครับเป็นธรรมนะเพราะว่าพรรคประชาธิปัตย์ขนาดนั้นครับอภิสิทธิ์แพ้เลือกตั้งไงคำว่าแพ้เลือกตั้งนี่เขานะครับพามาเป็นรัฐบาลก็ถือว่ามันไม่เป็นธรรมกับพรรคที่เขาชนะเขารู้ว่ามึงสร้างกลไกครับสร้างม็อบมาขับไล่นะครับรัฐบาลสมัครอนุพงศ์ก็ร่วมด้วยครับมึงอย่ารออนุพงศ์นะมึงทำไมไม่บอกพี่น้องกลับไปเจรจาเขาก็ขอเวลารัฐบาลเขาก็ถอยแล้วแต่มึงไม่เลิกชุมนุมเพราะว่ามึงหาแตกไงกับเงินบริจาคไอ้ควายนะมึงรู้ไหมมีคนรู้ไงกูนี่แหละรู้กูก็บ้านแตกสลายขาดก็เพราะพวกมึงไงนะพี่น้องที่ระเหิดหนีตายมากูก็ส่วนหนึ่งนะแต่มึงเคยคิดไหมเคยคิดถึงพวกกูไหมไอ้ควาย แต่กูก็ไม่ได้หวังพึ่งมึงหรอกควายไม่หวังเพราะมึงไม่มีราคาสำหรับกูไงนะมึงสู้ไปรวยไปพวกสู้แล้วรวยนะเมีย3 ลูก 5นะมึงเอาเงินมาจากไหนมึงทำอาชีพอะไรควายนะใครจะไม่รู้ล่ะท่านทักษิณก็พูดเห็นหรือยังครับท่านผู้ชมหน้าที่ของมันความสำนึกความเป็นคนของมันต้องไปกดดันนะครับเรื่องคดี100 ศพบาดเจ็บ2,000เพราะว่ามันมีส่วนเกี่ยวข้องโดยตรงนะแต่มึงไปเป็นลูกกระจอกลูกหาบนะครับของไอ้ทนายนกเขาครับ ไปเป็นลูกหาบไปเป็นขี้ข้าเขาตายแล้วครับแกนนำเสื้อแดงครับโอ้โหครับมึงทำให้เสื้อแดงเสียหายหมดนะแต่ตัวไอ้ควายมึงยังไม่สำนึกเลยเหรอชั้น14ครับโอ้โหนะครับมันอยู่ในขบวนการครับเขาจะขังไม่ขังครับเขาจะผิดหรือถูกมึงเสือกอะไรล่ะถามเสือกอะไรนะเขาจะผิดจะถูกเรื่องเขาครับนะเพราะว่านะครับคน11 ล้านเสียงไม่เห็นเขามากดดันเลยว่าเอาทักษิณเข้าโผล่กลับเข้าโผล่ดอกไม้ครั้งใหม่ครับคนที่เขาเลือกอุ้งอิงมาเขายังไม่เดือดร้อนเหมือนพวกมึงเลยนะมึงจะเอาอะไรล่ะอะไรมึงก็มาค้านแล้วคนที่เขาเลือกพรรคเพื่อไทยมาล่ะเขาจะคิดยังไงไอ้ควายนะมึงมีพรรคการเมืองเหรอพรรคการเมืองเขายังไม่ค้านเลยพรรคฝ่ายค้านเขายังไม่ค้านเลยครับอินเตอร์เทนเมนต์คอมแพคเขายังไม่ค้านเลยครับนะแต่มึงพอใจจะให้คนแก่ครับเงินเดือน600-700 บาทแต่กูไม่นะกูต้องการให้เหมือนกับรัฐเวกัสเหมือนกับทรัมป์ไบเดนครับเงินเดือน 4-5 หมื่นครับกูจะได้ไปเที่ยวเมืองนอกบ้างกูเกษียณอายุครับคนแก่คนสูงวัยเห็นหรือยังครับเพราะว่าเขาหาเงินเข้าประเทศเป็นไงแต่มึงมาขวางครับมึงขวางควายทำไมล่ะครับนะมึงทำไมถึงขวางกูถามหน่อยแล้วมึงเพื่ออะไรมึงขวางเพื่ออะไรจะตรวจทำนะมึงคิดอย่างนี้ได้อย่างแล้วมึงเป็นแกนนำควายได้ยังไงนะโอ้โหครับมึงไปดูนะกูฝากมึงด้วยดิคดี100 ศพบาดเจ็บ2,000มึงเป็นพ่อมึงไปประชุมไปเจรจาแล้วครับมึงไปเจรจาแล้วเขาก็รับปากว่าเขาจะยุบสภาภายใน3 เดือนแต่มึงไม่เลิกนะครับมึงต้องนะครับเลิกเวทีสลายม็อบให้เขากลับบ้านแต่มึงสู้ไหมพี่น้องสู้ไหมตายเป็นตายไม่ชนะไม่เลิก
ควายตัวไหนเป็นคนพูดควายตัวไหนเป็นคนพูดถามหน่อยไม่ใช่มึงเหรอแล้วมึงรับผิดชอบอะไรพี่น้องติดคุกติดตารางบาดเจ็บล้มตายมึงเคยช่วยไหมมึงเคยช่วยเหลือเขาไหมอย่างกูอย่างนี้มึงเคยไหมกูก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากมึงหรอกเพราะว่ามึงไม่มีราคาทำไมกูไงนะกูก็สู้ตามวิถีของกูกลุ่มกวปกูก็สู้แบบนะแต่กูไม่เคยนะครับไปด้อยค่าพวกกันเองมึงไม่อายเหรอแต่ตะกอนไอ้ควายกลุ่มเสื้อเหลืองเขาไม่เคยด้อยค่ากันเองนะเข้าใจไหมเขาไม่เคยไปนะครับนะไปใส่ร้ายกลุ่มพวกเขาเองนะนี่แต่มึงนี่แหละครับนะนี่แต่มึงความเป็นคนมึงมีแค่ไหนวะนี่แหละเขาบอกว่าควายในร่างคนนะครับ ควายในร่างคนครับ